ถ้าฉันบอกคุณว่าอาการเจ็บปวดที่ร่างกายของคุณกำลังรู้สึกอยู่ผู้คนที่หายไปจากชีวิตคุณอย่างลึกลับและเสียงหึ่งๆในหูที่ดังไม่หยุดสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อาการผิดปกติแต่เป็นหลักฐานว่าคุณได้เปลี่ยนเข้าสู่มิติที่5แล้วก่อนที่ฉันจะบอกสัญญาณชัดเจนที่ยืนยันว่าคุณกำลังอยู่ในมิติที่5สัญญาณที่โดโรเรสแคนนอนค้นพบจากการทำวิจัยกว่า40ปีฉันอยากให้คุณทำสิ่งหนึ่งในตอนนี้หลับตา3 วินาทีสูดหายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่าฉันรู้สึกไหมว่าชีวิตตอนนี้เหมือนอยู่ในความจริงอีกแบบหนึ่งต่างจากเมื่อปีที่แล้วแบบสิ้นเชิงเหมือนมีบางสิ่งลึกๆเปลี่ยนไปทั้งในตัวฉันและรอบตัวฉันถ้าคุณรู้สึกถึงความคุ้นเคยแบบอธิบายไม่ได้ความรู้สึกว่าใช่มันจริงให้พิมพ์ในคอมเมนต์ว่าฉันอยู่ในมิติที่5แล้วประโยคนี้ไม่ใช่การมโนไม่ใช่ความหวังแต่มันเป็นการยืนยันเป็นช่วงที่จิตสำนึกของคุณเริ่มตามความจริงของโรแทนทันทำตอนนี้เลยเพราะในสิ่งที่ฉันกำลังจะเล่าต่อจากนี้จะทำให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่คุณเคยคิดว่าผิดปกตินั้นจริงๆแล้วสมบูรณ์แบบไม่มีอะไรผิดพลาดเลยคุณแค่กำลังสั่นสะเทือนในระดับที่คนส่วนใหญ่ยังรับรู้ไม่ได้เท่านั้นความจริงที่ซ่อนอยู่ฟังให้ดีสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกคุณจะอธิบายทุกอย่างที่คุณกำลังประสบอยู่อาการทางกายที่หาคำตอบไม่ได้การเปลี่ยนแปลงด้านอาหารแบบฉับพลันผู้คนที่หายไปจากชีวิตความฝันที่สมจริงยิ่งกว่าความจริงเดจาวูที่เกิดขึ้นบ่อยจนผิดปกติความรู้สึกว่าเวลาเร็วช้าผิดธรรมชาติโดโรเรสแคนนอนใช้เวลากว่า40ปีทำการสะกดจิตเชิงลึกกับผู้คนเป็นพันๆคนและเข้าถึงข้อมูลจากสิ่งที่เธอเรียกว่าจิตใต้สำนึกสูงสุดส่วนที่ฉลาดที่สุดในตัวเราส่วนที่รู้อยู่แล้วทุกอย่างและสิ่งที่จิตใต้สำนึกเปิดเผยนั้นช่างน่าตกใจการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่มิติที่5ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดในอนาคตแต่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้และคุณที่กำลังดูวิดีโอนี้มีแนวโน้มว่าน่าจะอยู่ในนั้นแล้วแค่คุณยังไม่รู้ตัวเท่านั้นโดโรเรสเคยพูดอย่างชัดเจนว่าเรามาอยู่ที่นี่แล้วและเราจะเห็นมันเมื่อเรายอมเชื่ออ่านซ้ำอีกครั้งนะคุณไม่ได้รอการเปลี่ยนมิติคุณกำลังรอเชื่อว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วมิติที่5คืออะไรขออธิบายก่อนเพราะหลายคนเข้าใจผิดมิติที่3คือมิติแห่งความหนักแน่นการแยกจากกันการแบ่งขั้วเวลาเชิงเส้นโหมดเอาตัวรอดความกลัวความขาดแคลนโลกแห่งอีโก้และความเป็นตัวตน3 นาฬิกามิติที่4คือเวลาเองและโดโรเรสค้นพบว่าเราข้ามมิติที่4ไปเลยกำลังก้าวจากมิติที่3พร้อมมิติที่5โดยตรง3 นาฬิกา 23เพราะในมิติที่5เวลาที่เรารู้จักไม่มีอยู่จริงมิติที่5คือความเป็นหนึ่งเดียวคือการรู้สึกเชื่อมโยงกับทุกสิ่งคือความรักแบบไม่มีเงื่อนไขคือความไร้เวลาคือความเป็นจริงที่ยืดหยุ่นคือแสงความเบาความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นและคุณเข้าออกมิติตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัวโดโรเรสบอกว่าเราขยับเข้าออกระหว่างมิติตลอดทั้งวันโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเมื่อคุณรู้สึกดีแบบไม่มีเหตุผลนั่นคือมิติที่5เมื่อเวลาเหมือนหายไปนั่นคือมิติที่5เมื่อคุณรู้อะไรบางอย่างโดยไม่รู้ว่ารู้ได้อย่างไรนั่นคือมิติที่5เมื่อความบังเอิญเกิดขึ้นซ้ำๆนั่นคือมิติที่5คุณเคยสัมผัสมันมานานแล้วแค่ไม่มีภาษามาอธิบายมันเท่านั้น10 สัญญาณที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณอยู่ในมิติที่5แล้วสัญญาณที่1อาการทางกายที่แพทย์อธิบายไม่ได้ความดันขึ้นลงแบบไม่มีสาเหตุหัวใจเต้นผิดจังหวะเวียนหัวหน้ามืดปวดข้อแบบย้ายที่ไปเรื่อยๆหูอื้อโดยเฉพาะหูขวาปวดหัวบริเวณกระหม่อมเหนื่อยมากสลับกับพลังล้นนอนผิดเวลาหรืออยากนอนมากขึ้นปัญหาระบบย่อยอาหาร
นี่ไม่ใช่อาการป่วย แต่คือการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแสง เซลล์ของคุณกำลังปรับความถี่ DNA ของคุณกำลังเปิดงานบางส่วนที่เคยหลับอยู่ สัญญาณที่ 2 รสนิยมอาหารเปลี่ยนไปแบบไม่ได้ตั้งใจ คุณเริ่มไม่อยากกินเนื้อ โดยเฉพาะเนื้อแดง เริ่มโหยหาผัก ผลไม้ อาหารหนักๆทำให้รู้สึกอึดอัด ดื่มน้ำมากกว่าปกติ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การเลือก แต่เป็นร่างกายพาคุณขึ้นสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น สัญญาณที่ 3 ผู้คนหายไปจากชีวิตอย่างลึกลับ เพื่อนเก่าเริ่มรู้สึกไม่เข้ากัน ครอบครัวบางคนทำให้คุณเหนื่อยล้า ผู้คนค่อยๆหายไปเอง มีคนใหม่เข้ามาแทน คนที่คล้ายคุณ จิตเปิด ตื่นรู้ เข้าใจกัน นี่ไม่ใช่การตัดสัมพันธ์ แต่คือการแยกตามความถี่ สัญญาณที่ 4 คุณรับรู้เวลาแบบเปลี่ยนไป ชั่วโมงเหมือนนาที นาทีเหมือนชั่วโมง ลืมวัน ลืมปี อดีตเหมือนความฝัน อนาคตเหมือนไม่มีอยู่จริง เพราะมิติที่ 5 คือปัจจุบันนิรันดร์ สัญญาณที่ 5 ความฝันชัดเจนราวกับความจริง คุณฝันถึงสถานที่ที่ไม่เคยไปแต่คุณเคย เจอคนที่ให้ข้อมูลสำคัญ เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ฝันจริงกว่าตอนตื่น จำรายละเอียดได้หมด เพราะในมิติที่ 5 ม่านกั้นระหว่างโลกความฝันกับความจริงหายไป สัญญาณที่ 6 คุณจะทนสิ่งที่สั่นสะเทือนต่ำไม่ได้อีกแล้ว ความรุนแรงทำให้รู้สึกไม่ดี ข่าวสารหนักๆทำให้เหนื่อย ดราม่า นินทาไม่อยากเข้าใกล้ ที่เสียงดังวุ่นวายทำให้ไม่สบายใจ แอลกอฮอล์ยาไม่ดึงดูดอีกต่อไป คุณอาจเริ่มรู้สึกว่า ความรุนแรงในหนัง ภาพข่าว คำพูดรุนแรง นินทา ดราม่า มันเหมือนพิษต่อจิตใจ เสียงดัง วุ่นวาย หรือบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโกลาหลทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แอลกอฮอล์ยาเสพติด หรือสิ่งเสพติดทางวัตถุอื่นๆ ถูกมองข้าม แม้แค่คิดลบๆ ก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด นี่ไม่ใช่คุณกลายเป็นคนอ่อนไหวเกินไป แต่คือคุณกำลังสะอาดขึ้น ความถี่ของคุณสูงขึ้น จนสิ่งที่มีความถี่ต่ำเหมือนกระดาษทรายขัดหัวใจ อย่างที่โดโรเรสเคยย้ำไว้ว่า ความกลัวจะทำให้คุณยังอยู่ในโลกมิติที่ 3 เพราะความกลัวเป็นเพียงมายา เป็นภาพลวง เมื่อคุณไม่สามารถทนต่อสิ่งที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัว เพราะคุณไม่ได้ใช้ความกลัวอีกต่อไป คุณใช้ความรักเป็นตัวนำทาง สัญญาณที่ 7 สังเกตปรากฏการณ์ซิงโครไนซ์รอบตัว คุณอาจคิดถึงใครสักคน แล้วโทรศัพท์ดังทันที หรือคุณอยากได้อะไร แล้วมันโผล่มาให้เห็นในไม่กี่ชั่วโมง คุณเห็นเลขซ้ำๆเช่น 111 222 333 อยู่บ่อยๆ คุณมักอยู่ถูกที่ถูกเวลาราวกับบางอย่างคุมจังหวะให้ชีวิต ถ้าคุณเริ่มเห็นเหตุการณ์เหล่านี้มากเกินกว่าจะเรียกว่าแค่บังเอิญ นั่นแปลว่า คุณกำลังอยู่ในมิติที่ 5 ในมิติที่ 5 ไม่มีบังเอิญ ทุกอย่างเชื่อมโยง ทุกอย่างไหลไปในความสมดุล ทุกการสิงเป็นสัญญาณว่า คุณอยู่ในโฟลว์ คุณสั่นคลื่นเดียวกับจักรวาล คุณอยู่บ้าน สัญญาณที่ 8 คุณรู้บางอย่างโดยที่ไม่รู้ว่ารู้ได้อย่างไร ความรู้บางอย่างไหลเข้าสู่ใจคุณ โดยไม่มีการคิด คุณเข้าใจแนวคิดซับซ้อนได้ทันที คุณสามารถรับรู้ความรู้สึกคนอื่น รู้สึกถึงอนาคต รู้ทันความจริงเมื่อได้ยิน นั่นเป็นเพราะในมิติที่ 5 คุณเข้าถึงแหล่งข้อมูลสูงสุด เรียกว่า หอสมุดจักรวาล อาคาชิกเรคคอร์ดส์ ที่ซึ่งความรู้ทั้งหมดถูกรักษาไว้ สัญชาตญาณของคุณไม่ใช่การเดา แต่มันคือการรู้ จิตวิญญาณของคุณสื่อสารกับคุณโดยตรง ไม่มีคนกลาง ไม่มีการแปล สัญญาณที่ 9 คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คน คุณอาจอยู่กับคนหลายคน แต่กลับรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจคุณ บทสนทนาแบบเดิม ฟังดูตื้น ไม่ตรงใจ คุณรู้สึกเหมือนเป็นเอเลี่ยนในครอบครัวของตัวเอง ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังรู้สึก นั่นไม่ใช่ความผิดของใคร แต่มันเป็นเพราะคุณกำลังอยู่ในโลกอีกมิติ มิติที่ 5 ความถี่ ความจริง การรับรู้ต่างกัน คุณไม่สามารถอยู่ในโลกมิติที่ 3 กับคนที่ยังสั่นคลื่นมิติที่ 3 ได้ตลอดเวลา อย่างที่โดโรเรสบอกไว้
ตอนนี้โลกมิติที่ 3และโลกมิติที่ 5กำลังแยกทางกันบางคนอยู่ในมิติที่ 3อย่างสมบูรณ์บางคนอยู่ในมิติที่ 5แล้วและจิตวิญญาณของคุณกำลังเลือกแบบชัดเจนสัญญาณที่ 10ช่วงเวลาแห่งความสุขเสน่ห์และการรวมเป็นหนึ่งเดียว Bliss and Unity บางครั้งคุณอาจรู้สึกถึงความรักความเชื่อมโยงกับทุกสิ่งทุกอย่างคุณร้องไห้ด้วยความสุขแทนที่จะเจ็บคุณรู้สึกถึงต้นไม้สัตว์คนแปลกหน้าจักรวาลทั้งหมดเวลาหยุดนิ่งคุณดำดิ่งอยู่ในการตระหนักรู้ที่บริสุทธิ์นั่นไม่ใช่แค่ช่วงเวลาสั้นๆที่บังเอิญเกิดขึ้นแต่มันคือหน้าเปิดของสภาพที่แท้จริงในมิติที่ 5เป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆให้คุณรู้ว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้ามันคืออะไรแล้วถ้าคุณยังไม่รู้สึกมิติที่ 5ตลอดเวลาทำไมยังไม่ชินหลายคนมักถามถ้าเราอยู่ในมิติที่ 5แล้วทำไมเราถึงไม่รู้สึกแบบนั้นตลอดเวลาคำตอบที่โดโรเรสให้ไว้คือเราจะเห็นมันเมื่อเราเชื่อมันคุณอาจสัมผัสมิติที่ 5เป็นช่วงๆเป็นคลื่นเป็นแววแต่ยังไม่เสถียรเพราะระบบความเชื่อและจิตอีโก้ยังดึงคุณกลับคืนสู่มิติที่ 3ทุกครั้งที่คุณสงสัยคุณจะตกหล่นกลับมิติที่ 3แต่ความจริงที่สวยงามคือยิ่งคุณยอมรับว่าคุณอยู่ที่นั่นแล้วมากเท่าไหร่ประสบการณ์มิติที่ 5ของคุณก็ยิ่งมั่นคงเหมือนควอนตัมฟิสิกส์ผู้สังเกตสร้างสิ่งที่สังเกตเมื่อคุณเชื่อว่าคุณอยู่ในมิติที่ 5คุณก็เห็นมิติที่ 5เมื่อคุณสงสัยคุณกลับเห็นมิติที่ 3โลกมิติที่ 3และมิติที่ 5กำลังซ้อนทับกันอยู่และคุณอาจกำลังสั่นไหวระหว่างสองโลกโดโรเรสเผยว่าโลกมิติที่ 3และโลกมิติที่ 5กำลังครองพื้นที่เดียวกันบนโลกใบเดิมแต่พวกเขาอยู่คนละความถี่คุณอาจอยู่ในทั้ง2มิตินั้นพร้อมกันบางช่วงคุณรับรู้มิติที่ 3บางช่วงคุณสัมผัสมิติที่ 5นั่นคือเหตุผลที่ความจริงดูไม่แน่นอนชีวิตรู้สึกเปลี่ยนแปลงบ่อยโลกเก่ากำลังสลายโลกใหม่กำลังเกิดและคุณคือคนที่อยู่ตรงช่วงเปลี่ยนนั้นบางคนยังอยู่ในมิติที่ 3ไม่เห็นมิติที่ 5เลยบางคนอยู่ในมิติที่ 5เต็มตัวแต่หลายคนโดยเฉพาะคุณกำลังสั่นเทินเท่าขาแต่ละข้างวางอยู่บนคนละมิติมันเหนื่อยมันสับสนมันยากจะเดินไปข้างหน้าวิธีปฏิบัติเพื่อยึดตัวเองให้มั่นคงในมิติที่ 5เพื่อหยุดการโยกสั่นระหว่างมิติและยึดให้ตัวเองอยู่ในความถี่ที่สูงกว่านี่คือแนวทางที่โดโรเรสแนะนำตื่นนอนเปิดประกาศตัวในเช้าวันใหม่ก่อนลุกจากเตียงก่อนเช็คโทรศัพท์วางมือทั้งสองข้างบนอกหายใจลึก3 ครั้งแล้วพูดออกมาดังๆฉันอยู่ในมิติที่ 5ฉันคือความรักฉันคือแสงฉันไร้การเวลาฉันไร้ขีดจำกัดฉันอยู่บ้านแล้วพูดคำพวกนี้อย่างรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่คำยืนยันแต่เป็นความจริงที่คุณแค่กำลังจำไม่ใช่กำลังพยายามเป็น2. พิธีกรรมน้ำยกระดับพลังของร่างกายคุณทุกครั้งที่ดื่มน้ำในวันนั้นจับแก้วหรือขวดด้วย2 มือหลับตา3 วินาทีแล้วพูดว่าน้ำนี้บรรจุความถี่ของมิติที่ 5มันปลุกให้ร่างกายฉันเป็นแสงมันยกระดับการสั่นของฉันคุณไม่ได้ทำแปลกแต่คุณกำลังทำอย่างมีสติน้ำมีความจำมันตอบสนองต่อความตั้งใจของคุณคุณกำลังตั้งโปรแกรมให้ร่างกายเข้าสู่มิติที่ 5 3. สวดอวยพรอาหารก่อนทุกมื้อวางมือเหนือจานอาหารไม่ว่าอะไรที่คุณจะกินแล้วพูดว่าข้าขออวยพรให้อาหารนี้มีความถี่ของความรักขอให้มันบำรุงร่างกายฉันเพื่อการเปลี่ยนแปลงขอให้สนับสนุนการยกระดับของฉันจิตสำนึกของคุณกำลังเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของอาหารวิทยาศาสตร์เคยชี้ว่าจิตมีผลต่อสสารคุณกำลังอัปเกรดอาหารให้มีความถี่มิติที่ 5 4. ปล่อยวางความกลัวทุกครั้งที่รู้สึกวิตกเมื่อคุณรู้สึกกลัวเครียดกังวลหยุดก่อนวางมือบนอกหายใจลึกแล้วพูดว่าความกลัวนี้ไม่จริงมันเป็นมายาของมิติที่ 3
วันนี้ฉันปล่อยวาง ฉันเลือกความรักแทน โดโลเรสย้ำเสมอว่า ความกลัวจะกักคุณไว้ในโลกเก่า แต่เมื่อใดที่คุณเลือกความรัก คุณกำลังย้ายตัวเองลึกเข้าไปในมิติที่ 5 การแยกโลก เรื่องจริงของการแยกโลก โดโลเรสบอกว่า โลกมิติที่ 3 กับโลกมิติที่ 5กำลังแยกสายเวลาจากกัน แต่ทั้งสองโลกยังคงอยู่ในพื้นที่เดียวกัน จิตวิญญาณบางดวงเลือกอยู่ในมิติที่ 3 ต่อ เพื่อเรียนรู้บทเรียนแห่งการแยก การกลัว การจำกัด นั่นคือทางของเขา เราไม่สามารถบังคับให้พวกเขาตื่น เราแค่เป็นมิติที่ 5 แล้วปล่อยให้ดวงวิญญาณอื่นเลือกเอง เมื่อคุณเลือกมิติที่ 5 อย่างมีสติ กล้าหาญและตั้งใจ ใช่ มันอาจหมายถึง คุณจะสูญเสียคนบางคนจากชีวิตไป ความสัมพันธ์อาจแตกสลาย ครอบครัวอาจไม่เข้าใจ งาน บ้าน สภาพแวดล้อมเก่าอาจไม่เข้ากับคุณอีกต่อไป แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่การลงโทษ ไม่ใช่บทลงโทษจากจักรวาล มันคือการปลดปล่อย คือการเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่สั่นคล้องกับความถี่ของคุณจริงๆ คุณไม่ได้บ้า คุณกำลังตื่น คุณไม่ได้หลงทาง ไม่ได้แปลกแยก ไม่ได้แตกสลาย คุณกำลังกลับมาหาจิตวิญญาณที่แท้จริง ทุกอาการทางกาย ทุกการเปลี่ยนอาหาร ทุกมิตรภาพที่จางหาย ทุกช่วงเวลาที่เหนื่อยล้า ทุกช่วงเวลาที่สุขใจอย่างไม่มีเหตุผล ทุกความฝัน ทุกซิงโครนัส ทุกความรู้สึกรู้โดยไม่รู้ว่ารู้ได้อย่างไร ทั้งหมดคือยืนยันว่า คุณอยู่ในมิติที่ 5 แล้ว คุณถึงบ้านแล้ว หยุดรอ วันที่พิเศษที่ทุกอย่างจะเปลี่ยน เพราะคุณเปลี่ยนแล้ว คุณแค่กำลังเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตจากความจริงนั้น โดโรเรสเคยพูดไว้อย่างชัดเจนว่า เราอยู่ที่นั่นแล้ว ไม่ใช่เรากำลังจะไป ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าทุกเซลล์ในร่างกายคุณกำลังร้องว่า ใช่ นี่คือประสบการณ์ของฉัน ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ใช่คนเดียว คุณไม่แปลก คุณไม่สูญหาย จักรวาลพูดกับคุณผ่านช่องทางนี้ ผ่านคำพูด ผ่านพลัง ผ่านคลื่นของหัวใจ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่มิติที่ 5 ยินดีต้อนรับจิตวิญญาณที่งดงาม เรารอให้คุณจำได้ ตื่นรู้และกลับบ้านกันนะครับ